โลกและจักรวาลคือสิ่งเร้นลับมนุษย์คือผู้มีโชคอันวิเศษที่จะสามารถค้นหาความจริงอันน่าระทึกใจที่ซ่อนอยู่เมื่อใดที่เขาเหล่านั้นสามารถเข้าถึงความจริงตามธรรมชาติได้ชีวิตของเขาก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะดอกบัวในหัวใจได้เบ่งบานรับแสงสว่างแห่งปัญญาพ้นจากเปลือกตมและอันตรายจากสังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดได้เสร็จแล้วเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังเราอยู่ท่ามกลางสรรพสัตว์อีก8จำพวกใหญ่ได้แก่เทพเทวดารูปพรหมอรูปพรหมอันถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในสุคติภูมิคือสวรรค์และพรหมโลกชั้นต่างๆและสัตว์นรกดิรัจฉานเปรตและอสุรกายซึ่งอยู่ในอบายภูมิหรือภูมิอันต่ำต้อยเราและสรรพสัตว์เหล่านี้ต่างก็เวียนตายเวียนเกิดเดินทางผ่านภพผ่านภูมิเนิ่นนานทั้งนี้ก็ด้วยผลของกรรมดีและกรรมชั่วที่มนุษย์และสัตว์คนและตนนั้นๆที่กระทำสั่งสมจนเป็นแรงส่งให้ไปเกิดตามภูมิต่างๆที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมนั่นเองกฎธรรมชาติที่ไม่มีใครคนหนึ่งคนใดจะล่วงพ้นไปได้หากได้ลงมือกระทำกรรมไม่ว่าจะดีหรือชั่วก็ตามลงไปแล้วสมดังพุทธพจน์ที่ว่าหว่านพืชเช่นใดก็ได้ผลเช่นนั้นไม่ว่าจะเป็นสัตว์จำพวกใดต่างมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือความทุกข์และความไม่สิ้นไปแห่งทุกข์พวกอบายเช่นนรกนั้นเป็นแดนของคนบาปด้อยคุณธรรมมีทุกข์จัดแม้ชาวอบายบางส่วนจะจัดได้ว่าเป็นคนดีแต่ก็จำต้องตกไปอยู่ในที่แห่งทุกข์จัดเช่นนั้นก็เพราะความชั่วบางอย่างให้ผลถ่วงดึงลงไปส่วนสวรรค์ก็เป็นแดนของคนดีค่อนข้างมีคุณธรรมและมีทุกข์น้อยแม้ว่าชาวสวรรค์บางส่วนจะเป็นคนชั่วแต่ก็ได้ขึ้นไปอยู่ในแดนนั้นเพราะมีความดีบางอย่างที่ปะทุแรงช่วยผลักดันและฉุดขึ้นไปส่วนโลกมนุษย์ที่อยู่ระหว่างกลางก็เป็นประดุจชุมทางที่ผ่านหมุนเวียนกันไปมาทั้งของชาวสวรรค์และชาวอบายเคลือบเคล้าไปด้วยทุกข์และสุขเป็นแหล่งที่สัตว์โลกทุกพวกทุกชนิดมาทำมาหากรรมเป็นที่ที่คนชั่วจะมาสะสางตัวให้เป็นคนอิสระเลิกทำมาหากรรมเปลี่ยนเป็นผู้หวานธรรมหลุดพ้นอยู่เหนือการเดินทางหมุนเวียนอันไม่มีที่สิ้นสุดเข้าถึงพระนิพพานคือสภาวะพ้นทุกข์สิ้นเชิงและพบกับความสุขอันแท้จริงได้ในที่สุดทางเดินของมนุษย์ผู้กล้าที่จะฝ่าวงล้อมของสังสารวัฏอันทึบตันก็คือทางเดียวกับที่พระพุทธเจ้าส่งค้นพบเมื่อ 2,600 ปีมาแล้วทางที่เรียกว่าทางสายเอกคือการได้เห็นแจ้งประจักษ์ในทุกขสัจสมุทัยคือต้นเหตุแห่งทุกข์นิโรธคือความดับทุกข์และมรรคคือวิธีปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ดังพระพุทธพจน์ที่ว่าภิกษุทั้งหลายอริยสัจ4ประการเหล่านี้แลเป็นของแท้อย่างนั้นไม่คลาดเคลื่อนไปได้ไม่กลายเป็นอย่างอื่นฉะนั้นจึงเรียกว่าอริยสัจภิกษุทั้งหลายเพราะไม่ตรัสรู้ไม่เข้าใจอริยสัจสี่ทั้งเราและเธอจึงได้วิ่งแล่นเร่ร่อนไปในชาติทั้งหลายสิ้นกาลและนานนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงว่าทุกขอริยสัจคือชาติความเกิดก็เป็นทุกข์ชราความแก่ก็เป็นทุกข์พยาธิความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์มรณะความตายก็เป็นทุกข์การประจวบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์การพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์แล้วอะไรที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ตัณหาที่ทำให้มีภพใหม่ประกอบด้วยความเพลินและความติดใจความเพลิดเพลินอยู่ในอารมณ์นั้นๆได้แก่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานั่นแหละคือเหตุแห่งทุกข์แล้วความดับทุกข์มีสภาพเป็นอย่างไรล่ะก็การที่ตัณหานั้นดับไปได้ด้วยการสำรอกออกหมดไม่มีเหลือการสละเสียได้สลัดออกพ้นไปได้ไม่หน่วงเหนี่ยวพัวพันนั่นแหละคือสภาพของความดับทุกข์ทางเดินอริยะที่จะไปถึงความดับทุกข์จะเดินกันทางไหนอย่างไรล่ะหรือก็อริยมรรคมีองค์8อันเป็นทางสายกลางนี้เป็นคำสอนของพระพุทธองค์ที่ประมวลหลักความประพฤติปฏิบัติหรือระบบจริยธรรมทั้งหมดในพระพุทธศาสนา
เป็นภาคปฏิบัติที่จะช่วยให้การดำเนินสู่จุดหมายเป็นผลสำเร็จขึ้นมาในชีวิตจริงได้แก่สัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบคือเห็นอริยสัจสี่เช่นเห็นตามทำนองคลองธรรมว่าทำดีมีผลดีทำชั่วมีผลชั่วมารดาบิดามีคุณความดีควรแก่ฐานะหนึ่งที่เรียกว่ามารดาบิดาสัมมาสังกัปปะดำริชอบคือดำริออกจากกามคือปลอดจากความโลภดำริอันไม่พยาบาทและดำริในอันที่จะไม่เบียดเบียนสัมมาวาจาเจรจาชอบคือเว้นจากวจีทุจริตสี่อันได้แก่พูดปดพูดหยาบคายพูดส่อเสียดและพูดเพ้อเจ้อสัมมากัมมันตะทำการชอบได้แก่การกระทำที่เว้นจากความประพฤติชั่วทางกาย3อย่างคือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบคือเว้นจากเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ผิดเช่นโกงเขาหลอกลวงซ้อพลอบีบบังคับขู่เข็นค้าคนค้ายาเสพติดค้ายาพิษเป็นต้นสัมมาวายามะเพียรชอบคือเพียรใน4สถานได้แก่เพียรระวังบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้นเพียรละบาปอกุศลที่เกิดแล้วเพียรเจริญทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นและเพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมไปและให้เพิ่มไพบูลย์สัมมาสติระลึกชอบคือระลึกในสติปัฏฐาน4ได้แก่กายเวทนาจิตและธรรมสัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบคือสมาธิที่เจริญตามแนวฌาน4ระดับได้แก่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตุตถฌานฌานนั้นหมายถึงการเพ่งอารมณ์จนใจแน่วแน่เป็นสมาธิภาวะจิตสงบประณีตการปฏิบัติตนตามมรรคมีองค์8คือเครื่องรับประกันที่ดีที่สุดว่ามนุษย์จะพ้นไปจากสังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดอันเนิ่นนานและเป็นทุกข์ได้วันนี้โอกาสอันเป็นเลิศได้มาถึงท่านแล้ววิหารเทพวิทยาคมโดยศรัทธาออกแบบและก่อสร้างของคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธจะน้อมนำท่านเข้าสู่การเรียนรู้โลกจักรวาลและธรรมะของหลวงพ่อคูณและพระพุทธเจ้าศาสนิกชนผู้กระหายใคร่รู้ในสังสารวัฏสรรพสัตว์และความลับของโลกและจักรวาลจะได้ใช้อายตนะและผัสสะเพื่อให้เกิดปัญญาเข้าถึงธรรมอันประเสริฐขอให้กุศลและเจตนาดังกล่าวจงบรรลุด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองรักษาวัดบ้านไร่นี้ด้วยเถิดเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนายิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตโพวินยูหิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน